ถ้าชอบผลงานฝากกดถูกใจแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะติดตามผลงานชิ้นต่อไปของผมขอบคุณมากนะครับ